วันนี้ผมจะมาสาธิตการแปลงโมเดล High Poly ไปเป็น Low Poly นะครับแล้วก็เอารายละเอียดจาก High Poly นะครับลงมาใส่ในโมเดล Low Poly ตามตัวอย่างนะครับที่เห็นกันอยู่ตัวนี้นะครับด้านซ้ายนะครับจะเป็นโมเดล High Poly ซึ่งจะมี Triangle นะครับอยู่ที่ 51,000นะครับส่วนด้านขวานะครับจะเป็นโมเดล Low Poly นะครับที่ผม Optimize พวก Polygon ทั้งหมดนะครับให้เหลือเพียงแค่142 Triangle นะครับแล้วก็มีพวก Detail จาก High Poly เข้ามาใส่อย่างครบถ้วนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมวิดีโอกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนการแปลงโมเดล High Poly ไปเป็น Low Poly นะครับวิธีง่ายๆเลยนะครับให้จำเอาไว้นะครับอ็อบเจกต์นะครับทั้ง2ชิ้นนะครับต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับซึ่งผมจะ Copy นะครับตัว High Poly ขึ้นมาแล้วก็ซ่อนมันไว้ก่อนนะครับตัวเนี้ยเราจะทำการแปลงไปเป็น Low Poly นะครับแล้วก็อันดับแรกเอา Subdivision Modifier ออกไปนะครับแล้วเราก็ดูนะครับ Detail อันไหนนะครับที่เราอยากจะเอาออกนะครับเพื่อลด Triangle ให้ได้มากที่สุดนะครับสิ่งแรกนะครับพวกPanel Cut ช่องพวกเนี้ยผมจะเอาออกทั้งหมดนะครับง่ายๆเลยเราก็ทำการเลือกนะครับ Face ตรงนี้แล้วก็ลบออกไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกนะครับ Edge นะครับแล้วก็ทำการ Bridge Edge Loop นะครับจากนั้นนะครับตัว Support Edge นะครับ Dissolve ไปนะครับแต่สิ่งที่ผมจะเก็บเอาไว้นะครับก็คือตัวนี้นะครับ Bevel ตรงนี้เนี่ยที่ผมต้องการเก็บเอาไว้เลยก็คือเวลาผมเอามาทับกับตัว High Poly เนี่ยตัวพวกมุมความโค้งเนี่ยมันจะทับกันได้พอดีนะครับเวลาเราเอาไปเบกเนี่ยมันจะดูสวยกว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันไม่ใช่กฎหลักที่เราต้องเดินตามเสมอไปให้เราดูตามงานนะครับว่าอันไหนเนี่ยเราควรจะลบหรือเราจะเก็บเอาไว้นะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับของแต่ละคนแล้วก็ดูตามเนื้องานนะครับว่าพอเวลาเนี่ยเราเบกออกมาแล้วเนี่ยถ้าสมมุติในบางจุดเนี่ยมันมองไม่เห็นจากภายนอกเนี่ยเราก็สามารถลบมันไปได้นะครับเพื่อ Optimize ให้จำนวน Polygon เนี่ยลงมาน้อยที่สุดนะครับตรงนี้ผมลอง Dissolve Fade ไปนะครับง่ายๆ แล้วก็ต้องทำการรวมนะครับแก้ไขพวกจุดที่มันอย่างเงี้ยตัวนี้เนี่ยตัว Edge ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ Dissolve ไปได้เพราะว่าพอเอาออกไปแล้วนะครับเราลองเอาออกดูนะครับมันส่งผลกับCurvature หรือว่ามุมความโค้งไหมถ้ามันส่งผลแค่นิดเดียวเนี่ยเราเอาออกไปได้เลยตามนี้นะครับด้านล่างก็เหมือนกัน แล้วก็ดูด้วยนะครับว่ามันมีเนี่ยพ
วก vortices ส่วนเกินไหมอันนี้ผมใช้คำสั่งของ Machine Tool นะครับในการ clean up มันก็จะเร็วนะครับมันก็จะลบนะครับไอ้ที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับส่วนข้างในนี้นะครับก็ง่ายๆเลยเราอาจจะ dis dissolve อย่างงี้ค่อยๆไปทีละจุดเพราะว่าอันเนี้ยมันไปโดนตัว edge ตัวนี้ด้วยนะครับ ง่ายๆเนี่ยเราเวลาเราเช็กนะครับจำนวน triangle นะครับมาที่ตัวนี้นะครับ viewport overlays แล้วก็กดไปที่สถิตินะครับมันก็จะขึ้นมาเหลือแค่142 triangle นะครับจาก51,000เหมือนกับตัวอย่างที่ผมโชว์ไปข้างต้นนะครับต่อมานะครับเวลาเราจะ break detail นะครับจากHigh Poly ไปเป็น Low Poly นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถเบกในโปรแกรม Blender ได้เลยนะครับหรือว่าเราสามารถใช้ Baking Engine ตัวอื่นอย่างเช่นSubstance Painter นะครับหรือว่า Marmoset Toolbag ก็ได้นะครับแต่นะครับผมแนะนำนะครับไม่ควรเบกในโปรแกรม Blender นะครับเพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันออกมาไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหรนะครับเรายังสามารถนะครับเพิ่มนะครับtriangulate modifier ลงไปได้นะครับแล้วก็ลองปรับดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่สวยนะครับโอเคอันเนี้ยคือวิธีการ optimize ง่ายๆผมเปิด High Poly ขึ้นมา เวลามันทับกันเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันก็คือภาพเงาหรือ Silhouette นะครับมันจะเวลาเอามาทาบกันเนี่ยเป็นภาพสีดำอะไรอย่างเงี้ยมันจะขอบรอบนอกเนี่ยจะเหมือนกันอันเนี้ยคือวิธีการนะครับ Optimize จาก High Poly ไปเป็น Low Poly เขาจะดูตัวภาพเงานะครับถ้ามันคล้ายกันแล้วเนี่ยถือว่าโอเคแล้วก็มาดูนะครับตัวจำนวน Polygon เนี่ยถ้ามันลดลงไปได้มากเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวผมจะสาธิตการเบกในโปรแกรม Blender ให้ดูนะครับโดยผมจะทำผ่านนะครับแอดออนที่ชื่อว่า Simple Bake นะครับเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะsimplify พวกstream เขาเรียกว่า streamline นะครับคือทำให้กระบวนการเบกเนี่ยง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าใครไม่มีแอดออนตัวนี้เนี่ยก็สามารถไปศึกษาวิธีการเบกใน Blender ปกติได้นะครับก็ไม่มีอะไรยากนะครับเพียงแค่อาจจะเซตอัปอะไรบางอย่างนิดหนึ่งนะครับวิธีการเบกเข้ามาที่เดี๋ยวผมลบ setting ไปทั้งหมดจะได้เห็นนะครับวิธีการเบกของ Simple Bake นะครับก็จะมี PPR Bake กับ Cycles Bake ให้เลือกนะครับผมก็จะเลือกเป็น PPR Bake นะครับอ่าตัว Bake Objects ก็จะเป็นตัว High Poly นะครับ Bake to Target ก็คือตัว Low Poly นะครับเราก็เลือกนะครับอันนี้ผมจะใส่นะครับเป็นsuffix เป็น low เอาไว้นะครับ แล้วก็จะตัว add on นะครับก็จะมี auto match high to low ก็คือผมตั้ง suffix เอาไว้เนี่ยเป็น high to low มันก็จะแมตช์ให้อัตโนมัตินะครับอ่ามาถึงแต่ถ้าใครไม่อยากแมตช์อัตโนมัติเนี่ยเราก็สามารถสร้างเป็น cage ขึ้นมาได้นะครับแต่ผมเลือกเป็นอันนี้แล้วกันแล้วก็ by name ก็ได้อันนี้ก็จะคล้ายๆกับวิธีการ Blend ในโปรแกรมSubstance Painter มันก็จะมีออปชันพวกเนี้ยให้เลือกนะครับ Case Extrusion ผมใส่ไป 0.3 นะครับ แล้วก็ Texture Setting นะครับ เป็น 2K PBR Bake เป็น Normal นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมานะครับ เวลาเบกในโปรแกรม Blender แล้วเราก็ดูออปชันอื่นไม่มีอะไร ผมก็เบกแล้วก็ Auto Match ไปได้เลยนะครับ เมื่อมันเบรกเสร็จนะครับเราก็จะได้เป็น normal map ขึ้นมานะครับ
normal map ก็จะมาอยู่ในนี้อัตโนมัตินะครับอา โอเคชัดเจนครับในส่วนของ normal นะครับมันจะมีบางบริเวณเนี่ยมันจะเพี้ยนแบบนี้นะครับวิธีแก้เนี่ยจริงๆมันก็มีแต่ผมยังหาวิธีแก้ที่ดีไม่ได้นะครับเท่ากับการใช้นะครับโปรแกรมอื่นในการเบกนะครับ detail นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวนะครับที่ผมเบกใน Substance Painter มาใส่ให้ดูนะครับโอเคอันเนี้ย Substance Painter นะครับเบกได้สวยนะครับแล้วก็แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะครับผมก็ ถ้าใครเนี่ยมีทุนทรัพย์นะครับก็ลองนะครับนำไปเบกนะครับในโปรแกรมนอกมันจะรวดเร็วกว่าแล้วก็แทบไม่เจอปัญหาเหมือนกับการเบกในโปรแกรม Blender ซึ่งในการเซตอัปเนี่ยถึงแม้เนี่ยผมใช้ Add-on ไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ดีนะครับเท่ากับนะครับที่ผมเบกใน Substance Painter Substance Painter เนี่ยผมimport นะครับ High Poly Low Poly เข้าไป เสร็จแล้วนะครับผมเซตเนี่ยเหมือนกันเลยเซตแค่นิดเดียวผมกดเบรกได้เลยทุกอย่างเพอร์เฟกต์ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ถ้าใครใช้ Marmoset Toolbag นะครับก็จะง่ายขึ้นนะครับซึ่งเราสามารถนะครับ Export ไปแค่ไฟล์เดียวแล้วก็ทำการเบรกได้เหมือนกันรู้สึกว่าตัว Marmoset Toolbag เนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นเบรก Engine ที่ดีที่สุดนะครับที่มีให้ใช้ณตอนนี้นะครับ และมันก็สามารถลง texture แล้วก็ render ได้นะครับโอเคอันเนี้ยคือหัวใจหลักนะครับหลังจากที่เรานะครับ optimize เป็น low poly แล้วเนี่ยขั้นตอนการ bake detail จาก high poly มาลง low poly เนี่ยมันจะมีปัญหาอย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดเราต้องมาดูว่าตัวlow poly เนี่ยมันสามารถรับ detail ของ high poly ได้ไหมแล้วก็ดูว่าตัว bake engine ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นอะไร เป็น Blender แบบมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันจะใช้ได้สำหรับในบางกรณีถ้าเป็น flat surface เนี่ยเวลาเบกขึ้นมาเนี่ยเป็นแผ่นเรียบนะครับมันจะเบกได้โอเคแหละแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ยไปเจอเป็นมุมอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเบกเนี่ยแล้วมันจะเกิดปัญหาตลอดนะครับเทียบเท่ากับการไปใช้โปรแกรมอื่นเนี่ยให้ผลลัพธ์ดีกว่าแล้วก็เสียเวลาน้อยกว่านะครับ โอเควันเนี้ยก็คงได้ความรู้พื้นฐานนะครับการแปลง High Poly ไปเป็น Low Poly แล้วก็เทคนิคบางประการแล้วก็ข้อจุดสังเกตนะครับเวลาเราทำ Workflow นี้ว่ามันจะมีอะไรที่ต้องดูบ้างนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ